ว่าน้ำเป็นสูงแม่ค่ะคุณแม่ตามสบายเด้อค่ะด้านบนก็จะได้ลงปิงสะพานชุมพลหรือสะพานสังฮีค่ะโอ้ค่ะมองเห็นแต่ไกลรัฐสภาแห่งใหม่แล้วค่ะพอไปถึงรัฐสภาแห่งใหม่ย่ายกันเองเตรียมตัวลงเด้อค่ะค่ะใช่ลุงค่ะใช่ใช่ค่ะโรงพยาบาลวิชาวัชิระอยู่ซ้ายมือค่ะเพราะว่าบางครั้งย่ายก็ไปเป่าญาติอยู่โรงพยาบาลวชิระนั่นค่ะแต่นี่เพิ่นออกก็อยู่บ้านนะคะก็เลยคัดไปดูแลกันค่ะขอบคุณคุณลุงค่ะนาจะเป็นหนุนเนาะค่ะโรงพยาบาลวชิระค่ะก็มีหลายเติมค่ะช่วงนั้นก็ต้องทำรถไฟฟ้าอยู่ลุงรถติดติดค่ะด้วยสภาพสูงพ้นมากแล้วค่ะเป็นหยังที่สนุกสนานมากค่ะโอ้ต้องไปค่ะสาววันนี้เยลลี่ชอบการโหลดโหลดแล้วค่ะโบเซียงค่ะสบายสบายค่ะถ้าใจเขาชอบอ่ะพวกเป็นนี่ยังที่น่ากลัวเรื่องกลัวเลยค่ะถึงวัดอาวุธซ้ายมือรบกวนไล่นกพิราบด้วยลูกรู้จริงแล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณลูกจ๋าเกิดน้ำค่ะใกล้สิพานยังบ่ลูกเขาเรียกยังรัฐสภาบอกคะรัฐสภาแห่งใหม่ไม่อันตรายค่ะสาววาสนุกด้วยค่ะเดี๋ยวขากราฟได้จะไล่ไปถึงไปเอเชียทิกเลยค่ะอาจจะพูดถึงเอเชียทิกดีบันไดเราค่ะขาดนิดเดียวสบายสบายจ้าไม่มีอะไรน่ากลัวค่ะใจเกินร้อยค่ะยายลี่คือสิ่งแท้สิไปเฝ้าคนป่วยจ้ะแวะขึ้นบาดจาง3 ย่านแม่นบ่ลุงต้องหนีเป็นขึ้นไปเป็น3 ย่านบอกฮะมาคุณลุงเฮาเนี่ยคุณลุงเฮาหูเบิร์เลยค่ะรัฐสภาแห่งใหม่อยู่ด้านหลังโอ้เอาการอยู่เด้อค่ะเอาการอยู่ค่ะลูกแม่น้ำบ่ย่านดอกค่ะนู่นค่ะรัฐสภาแห่งใหม่เนาะค่ะก็ไกลๆรัฐสภาแยกกับสิลุ่มจะลุ่มค่ะคุณโบราณคุณปีเดือนคุณลุงบุตรสาววาลินเนาะค่ะต้นกระล่งหลายยนค่ะทานเนี่ยไปถึงเมืองโน่นเลยเดี๋ยวเมื่อใดย่าจะนั่งไปเมืองโน่นตลาดเมืองโน่นท่าเรือพี่ของกินหลายได้ลูกย่าเคยไปล่ะนี่เนาะค่ะเดี๋ยวรัฐสภาแห่งใหม่แล้วย่าจะเตรียมโตลงก็ลุงเด้อไปข้างหน้านี่ละจ้ะย่าจะขอบคุณทุกท่าน